สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับDiplomat Apparel นะครับ Channel วันนี้อยู่ที่ร้านเช Diplomat ครับก็วันนี้ได้รับโอกาสพิเศษครับจากพี่ม่อนวินเทรดครับผมม่อนนะครับชุติมันทองใบเป็นเจ้าของร้านวินเทรดครับขายเสื้อผ้ามือสองครับเสื้อผ้าวินเทจนำเข้าแล้วก็มีของสะสมบ้างมีเฟอร์นิเจอร์บ้างเน้นไปทางเสื้อผ้าผู้ชายเปิดมากี่ปีแล้วครับพี่ร้านวินเทรดจริงๆเริ่มขายมาโดยรวม15 ปีได้ตั้งแต่มัธยมหรือว่านานมากสมัยนั้นเป็นยังไงพี่เว็บบอร์ดเป็นใช่ครับสมัยนั้นต้องขายในเว็บบอร์ดก็ยังจะไม่มีตลาดเปิดเยอะอะไรมากเหมือนปัจจุบันไม่ได้เน้นหน้าร้านใช่ครับไม่ได้เป็นหน้าร้านใช่จะขายในออนไลน์อย่างเดียวนัดรับของกันไม่มีส่งไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีเพราะมันส่งรูปอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ครับจะต้องลงในเว็บบอร์ดแล้วก็ลงมาอย่างเงี้ยเป็นกระทู้อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็โพสต์รูปอะไรไปในนั้นแหละใช่แต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจต้องมานัดใช่ต้องนัดรับดูของว่ามันแท้ปลอมโดยเริ่มผมขายมาจากรองเท้าเลยรองเท้า Converse ใช่ครับ Converse USA ตอนช่วงปวชมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นมันฮิตมากเราก็แบบพยายามไปเดินเล่นสวนอะไรอย่างเงี้ยก็มันแพงเราซื้อไม่ไหวเราก็เลยลองเสิร์ชในเว็บไซต์ดูว่าต่างประเทศมันมีขายไหมก็เจอก็ได้ซื้อเข้ามาซึ่งเป็นราคาที่ดีเราก็ซื้อมาจนใส่บ้างเก็บบ้างสะสมบ้างครับจนมันเยอะเลยรู้สึกว่าต้องขายแล้วล่ะอันนั้นก็คือเริ่มแต่งตัวมาแล้วไหมครับพี่ตอนที่เริ่มตอนนั้นแต่งตัวแล้วนะเริ่มแต่งตัวตั้งแต่มัธยมแล้วแล้วมันกลายมาเป็นปัจจุบันเนี่ยพี่สไตล์นี้มัน develop มาปัจจุบันใช่ไหมจริงๆมันแทบจะไม่มีแนวเลยคือแนวของผมมันจะกาลเทศะมากกว่าเวลาเราออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมมีแทบทุกแนวเลยที่บ้านใช่อย่างเราจะไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกแต่งตัวให้เหมาะสมเป็นหลายๆแนวใช่หลายๆแบบใช่ก็คือแบบว่า mix and match ครับแบบวินเทจบ้างของใหม่บ้างของญี่ปุ่นด้วยทุนเดิมที่แบบชอบเสื้อผ้ามือสองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเดินสวนจตุจักรในยุคนั้นก็เห็นคนอย่างเงี้ยเราก็จะดูพ่อค้าคนนี้ก็แต่งตัวยังไงเสื้อผ้าอะไรเกงอะไรอย่างเงี้ยผ้าบางไหมแมกกาซีนตามชีสเราก็ดูศิลปินใน YouTube การที่เอามาอินสปายจริงๆคือการได้เห็นตามแบบตามท้องถนนตามตลาดอะไรอย่างงี้มากกว่าเห็นจากของจริงเลยเราเห็นของจริงแล้วอีกอย่างเราก็แบบเรามาครีเอทเองว่าอันนี้มันเหมาะนะแล้วก็ดาราคนนั้นใส่นะอะไรอย่างเงี้ยนอกจากเสื้อผ้าเนี่ยจากของขายของวินเทจต่างๆเนี่ยพี่ม่อนมีแพชชั่นในเรื่องอื่นไหมฮะมีหรือฮ็อบบี้ด้านอื่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมชอบออกไปเดินป่าพอเวลาจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยไปแคมป์หรือว่าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะแบบหาแล้วว่าตรงนี้มีตลาดไหมมีตลาดแบบตลาดนัดมีคนเปิดท้ายไหมมีโกดังเราก็จะแวะไปต่างประเทศก็ไปดูต่างประเทศก็ดูคือท่องเที่ยวเนี่ยแหละใช่ครับแล้วก็เดินตลาดบ้างตลาดพวกของเก่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ชอบแบบแค่เสื้อผ้าไงจริงๆวินเทจมันกว้างมากของจุกจิกของสะสมรูปของแต่งบ้านอะไรคือจริงๆแล้วผมไม่ชอบหมดเลยสิ่งที่พี่ชอบแฟชั่นเลยต่างๆก็คือเป็นอาชีพเราไปด้วยใช่ครับถูกต้องไหมใช่เพราะว่าบางทีเราไปแคมป์อย่างเงี้ยอยากได้อุปกรณ์นี้ว่ะอยากได้ตะเกียงนี้เราก็สั่งนำเข้ามาเอามาใช้ด้วยแล้วก็ขายด้วยจริงผมขายของแคมป์ด้วยนะคือจริงๆเป็นพ่อค้ารู้สึกว่าเป็นพ่อค้าก็เลยแบบอะไรที่เราชอบเราก็เอามาขายหมดระหว่างทางเนี่ยพี่มัน15 ปีใช่ไหมครับเราก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดแต่อย่าง IG เนี่ยมันก็กี่ปีละ6-7 ปีใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นแหละแต่ปัจจุบันก็ขาย IG เป็นหลักนะเพราะว่าเราได้ลูกค้าต่างชาติก็มาจาก IG เนี่ยแหละของวินเทจอย่างเงี้ยจริงๆมันจะมีลูกค้าของมันอยู่แล้วแฮชแท็กหรืออะไรมันใช่ครับตามแฮชแท็กหรือว่ามันไม่ใช่ของเป็นแมสโปรดักต์ที่แบบว่ามันน้อยมากกลุ่มมันเล็กเหมือนกันใช่แต่ว่าเขาซื้อก็คือซื้อเลยเราไม่จำเป็นต้องไปบิ้วไปอะไรอย่างนี้มากของผมก็จะขายแบบ mix and match ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันเป็นของเก่าอะไรที่เป็นแบบวินเทจจริงอะไรที่มันมีกลิ่นเฉพาะของมัน
คือแน่นอนว่าชีวิตของคนเราอ่ะพี่มอนมันก็มีผิดหวังมีสมหวังใช่ไหมมีอาจจะต้องเคยมีล้มเหลวเคยสำเร็จอะไรเงี้ยอยากให้ช่วยแชร์ประสบการณ์อาจจะที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองอะไรเงี้ยเป็นแรงบันดาลใจอินสปิเรชันอะไรที่อยากจะแนะนำหรืออะไรเงี้ยครับด้วยความที่ผมแบบเป็นคนแบบสบายๆครับเป็นคนชิวๆอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆเลยแบบว่าไอ้เรื่องความล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะแบบไม่ได้จำมันบางอย่างผมอาจจะลืมมันไปด้วยซ้ำในสิ่งที่แบบว่าคนอื่นมองว่ามันล้มเหลวแล้วอะแต่ว่าเราอะไม่ได้รู้สึกไงเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าอันเนี้ยมันล้มเหลวมันไม่สำเร็จอะมันเป็นบทเรียนที่แบบว่าไม่เป็นไรชิวๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าที่ผ่านมามันมีล้มเหลวมีผิดพลาดมันก็มีบ้างแหละตามธรรมชาติอะแต่ธรรมชาติของพี่เนี่ยคือเป็นคนที่สบายมากที่เจอกูก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่ได้เก็บเอามาคิดเอามาจำเราก็คีปต่อไปมูฟออนต่อไปโอเคกราฟพี่มันไม่ได้ลงสุดขึ้นสุดอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ว่าสมมุติมันมีลงมานิดนึงก็เฉยๆกูก็ทำต่อไปคือไม่ได้ไปดาวกับมันก็เป็นหลักในการใช้ชีวิตของพี่ที่ทำให้เราแบบมันเลยรู้สึกว่าเดินไม่ได้เครียดอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงชีวิตของพี่ตอนเนี้ยพี่มีความสุขไหมกับปัจจุบันกับก็มีความสุขนะใช่เราไม่ได้วางเป้าหมายอะไรมากมายเราไม่ได้มีความฝันอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยเราใช้ทำให้ทุกวันมันมีความสุขอะคืออย่างเราอาชีพเราก็เป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยเราอิสระเราได้เดินทางได้ออกไปหาของได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆเจอแบบผู้คนเจอพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีอะไรมาขายบ้างวันนี้เราไปคุยจะเจออะไรบ้างมันท้าทายทุกวันพี่คาดหวังอะไรในอนาคตเนี่ยจริงๆก็อยากมีร้านมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันมีบาร์มีอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมาคุยอย่างงี้ได้ปะเดี๋ยวมีบาร์ก็นั่งคุยถ้าคุยอย่างงี้ก็น่าซีเรียสหน่อยไงใช่ก็แบบมีบาร์มีเปิดเพลงอะไรอย่างงี้บ้างแล้วถ้าพูดถึงในมุมของแรงบันดาลใจของพี่อินสปิเรชันพี่มีแรงบันดาลใจหรือแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตเนี่ยยังไงครับแรงบันดาลใจของผมอ่ะมันน่าจะมาจากความชอบความหลงใหลอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งของหรือว่าอะไรที่เราสนใจเวลาเราขายของอะไรอย่างเงี้ยเราจริงๆเราดีใจนะเวลาเราขายไปอย่างเงี้ยเราก็มีลูกค้ามาซื้อเพราะว่ามันเป็นแบบของที่เราตั้งใจเลือกมาจริงๆมันก็ประทับใจอะแบบว่ามีคนเห็นคุณค่าเหมือนกันแบบเหมือนที่เราเห็นอะมันมีเนื้อคู่ของมันอะมันรอคนรอเจ้าของมันมาอันนี้มันคือความเข้าใจที่ต่างแต่ว่าเรามีความมั่นใจแล้วว่าของเนี้ยใช่มีคนที่มันมีอยู่แล้วแน่นอนที่เหมือนเราอันนี้มันเป็นรายการใหม่นะพี่แล้วก็จะมีเป็นกิมมิคเหมือนเป็นธรรมเนียมใหม่ของรายการคือจะให้แขกรับเชิญเนี่ยเอาเหมือนไอเทมที่คิดว่ามีความหมายกับตัวเองมาชิ้นหนึ่งแล้วมาพูดคุยกันว่าทำไมถึงเป็นชิ้นนี้อะไรเงี้ยก็วันนี้พี่เอาอะไรมาคือช่วงหลังๆเนี้ยเริ่มฟังเพลงพวกแจ๊สโซฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนฟังอะไรก็ฟังหมอลำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็ฟังทั่วไปอย่างเงี้ยสากลอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ชอบนะแล้วก็มาเจอเสื้อตัวเนี้ยเป็นของรุ่นพี่เขาลงขายพอดีเฮ้ยมันเป็นศิลปินที่เราฟังนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเพลงที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยมันเป็นโอ้ไม่แขวนเนี่ยเหรอพี่ไม่ใช่เสื้อดิเนี่ยตัวเนี้ยเป็นแบบเอากรีนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นศิลปินโซยุค70ตัวเนี้ยเป็นยุค70แล้วก็ตัวเนี้ยมันพิเศษตรงแบบมันสกรีนชื่อเพลงไปด้วยคือไอ้ตัวเนี้ยที่หยิบมาเนี้ยเพราะว่าแบบพอเห็นแล้วมันมีเพลงออกมาเลยอ่ะคือมันเป็นเพลงที่แบบเราฟังแล้วรู้สึกดีอ่ะมันมีความหมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบสีชอบสกรีนมันเป็นเสื้อที่แบบมีเพลงอ่ะก็เป็นเสื้อยืดเนี่ยครับยุค70นี่แหละจริงก็เป็นแบรนด์ทั่วไปครับเป็นพวกป้ายเล็กๆ70อะไรอย่างเงี้ยซิงเกิลสติ๊ดเนี่ยแหละก็อันนี้แหละเป็น impact กับพี่คือเห็นปุ๊บแล้วก็มีเพลงออกมามันก็จะแบบต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรนะแต่ว่ามันมีความหมายกับพี่อะแค่นี้แหละขายไหมไม่ขายด้วยใช่แต่ใส่ไม่ได้นะแล้วก็แขวนไว้โชว์ที่บ้านนี่แหละ
เล็กประมาณ M อ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ม่อนครับสำหรับเวลาครับที่สละมาให้วันนี้แล้วก็รู้สึกสนุกแล้วก็ดีทุกครั้งที่เจอพี่ไปออกอีเวนต์ไปเมดบายอะไรได้เจอกันก็ผมก็ได้คุยได้ดูของที่คัดมาอะไรเงี้ยเราก็แฮปปี้ตลอดก็ขอให้ขายดีๆครับพี่แล้วก็ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยจะมีให้เลือกชิ้นเสื้อผ้าในร้านเอาไปมิกซ์กับเสื้อผ้าวินเทจพี่ได้มาดูลุคกันหน่อยว่าพี่ม่อนเนี่ยจะ select ของร้านเรายังไงนะฮะโอ้แล้วจะเลือกไงเนี่ยมีแต่ของสวยๆก็ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับม่อนสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้คุยกับพี่ม่อนไปแล้วเนี่ยร้านวินเทจเนี่ยถ้าทุกคนเข้าไปดูเนี่ยครับมันอาจจะไม่ใช่ select vintage เหมือนทั่วไปอ่ะคือพี่ม่อนเนี่ยค่อนข้างจะยึดใน passion ของตัวเองเป็นหลักเลยคือจะไม่ได้ทำอะไรตามกระแสหรือว่ามันมีแนวนี้เข้ามาเขาจะต้องไปขายแนวนี้จะไม่ใช่แกจะศึกษาแล้วก็คือให้หลงไหลจริงๆอย่างเงี้ยแกถึงจะเอามันมาขายซึ่งจุดเนี้ยผมว่าตัวเราเองเนี่ยก็เป็นคนที่ขายของเนาะผมคิดว่าการที่เราหลงไหลกับมันจริงๆเนี่ยแล้วก็เข้าใจมันจริงๆเนี่ยจะสามารถเล่ามันออกไปได้ดีกว่าการที่เราคิดว่าไอ้สิ่งนี้มันขายได้ไอ้สิ่งนั้นมันขายดีนะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่จะขายของเลยแล้วแต่เนี่ยน่าจะเอาไปเป็นแนวทางในการที่จะเริ่มทำเป็นอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ครับหลายคนก็อาจจะเอาไปปรับใช้ได้โอเคมันอาจจะไม่ต้องเหมือนกันเพราะชีวิตปัญหาคนเรามันก็คงแตกต่างกันออกไปแต่ว่าอย่างน้อยสิ่งที่เขามีแพชชั่นหลงไหลความล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่แกไม่ได้ไปมองมันเขายึดแต่ว่าสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ทำมันแค่นั้นเองอันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับสำหรับรายการใหม่ของเราก็ขอบคุณครับที่ติดตามมาจนถึงตอนจบตอนนี้เดี๋ยวพบกัน EP ถัดไปครับรอดูว่าจะเป็นแขกรับเชิญท่านไหนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ